สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า B Member นะคะเขารับบริการที่ B-Quik ทุกสาขาตั้งแต่1 มีนาคมถึง30 เมษายนนี้นะคะรับทันทีส่วนลด40 บาทนะคะจำนวน2สิทธิ์เพื่อเข้าชมภาพยนตร์ซองแดงแต่งผีที่โรงภาพยนตร์เมเจอรทุกสาขานะคะสิทธิพิเศษนี้นะคะมี 50,000 สิทธิ์เท่านั้นนะคะอย่าลืมมาใช้บริการแล้วก็ไปชมภาพยนตร์ด้วยกันเยอะๆนะคะ